ดีนะฉันไม่อยากนั่งคุกกี้ดีนะค่อยๆค่อยๆระวังทางเป็นหลุมฉันขี่ทางเป็นหลุมไปฉันกลัวมากฉันกลัวรถลงร่องแล้วล้มมันเป็นร่องเห็นปะถ้ามีคนไปเล่นอันนี้ข้างบนแต่ก็ได้ปีนไม่เข้าไปแล้วโอ๊ยแล้วลงอย่าลงเนาะ มันก็หลบเด็กกินเสร็จแล้วทำไมต่อเดี๋ยว